ไม่สงสับตอนพี่น้องผู้ปันแห้งจุ่มข่าวผู้ถือหอกฮกคาดังเสงห์โฮลเนมาสปีสองยิงไปเศร้าเสียในผู้ใจอายุ35ปีซื้อห้องสอกเสียงกวนวันปอกสองเวงกุดไข่มันใจออกเฮิรนหายตัวกะเฮิงเสยสังทั่วพันตัวตายมันใจตีเอิ่งเจอูเจวิงเสียนวีจินได้ปัดห่องพี่น้องจำใจมันใจลัดที่จุ่มข่าวผู้ถือฮอกว่ามันใจได้ออกเฮิรนกว่าเมื่อวันที่6หกเลนมาสเฮกคาพี่น้องอ่อนกันหามอกเลนในและยินว่าทั่วพันตัวตายมันใจตั้งเอิ่งเจอูเปิงเสียนวีนนนนนัั่่่่ใเเสาาาขขออกกกจ้มะไแลผูวซึ เขาจึงรับมั่นใจกว่าจะถามพ่อทุบสีถึงที่ไร้รู้ตายว่าไหนสืบลัดว่าหลวงไหนกวนหลวงกว่าลัดที่ภูมิพื้นพลในศึกเก่าๆอันนางลุนจีเจ๋ออุ่นนั้นว่าจะเอาต่างนี้ผู้ใหญ่กวนหลวงตั้งเหนือก่อนเพราะว่าเขาปองเขาสู้ขึ้นกอให้กวนวานก็เอาตัวทหารมั่นใจมาเอาเขาว่ามั่นใจเอามิตรพันกวนซื้อเขา2กอในสีจังจึงจะถามในว่า

ตีเวงกุดขายในเสสั่งที่ป้นขับตูกว่าวันไหนกนปืนตีเวงกุดขายละดจุมข่าวเหอกว่าหนังหือเตมีปัญหาในเกเจ้าคือหนังกันในกงบงีกันตั้งจับึกเขาอยู่กวกตั้งภัยึกเขาอํายอมับุพอําเกลิตปันสังลงว่าเขาคายหตายเตเออันวนันเตเขายอมหับอยู่กาสายตนเตอปันลองในอถูกีเป็นข่าววัไหนอนองึกก่กางติงยอบปอทายหกนเมืองกุดขายตายในเอยู่ดจุมข่าวผเอกกับจุดคันปากกอํไล ผู้ชายอายุ35ปีกองญาข่ายามตายในมันใจมีวัยเมอายุ70ปลายกว่านึงแลลูกอ่อนอายุ10ขบลงตายสงกวา่าในเมื่อวันที่20เดือนจนันนีป่นมานั่นก็ผู้กวนเอิงมึงหลีเจวิงเซนวีนั่นกองญาเสกเอ็มเอนในติงับกาดจะถามป้อเพ่อยังสีถึงที่ผู้ลูกตายมายากว่านึนปนตินวลาขาวใจยดคเขาไม่สงคา